วันนี้ต้องบอกว่าเป็นเทปพิเศษมากค่ะอยากจะชวนท่านผู้ชมมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรมเครื่องจักรเทคโนโลยีนะคะถือได้ว่าเป็นเครื่องยนต์ที่สำคัญมากในการพัฒนาเศรษฐกิจของบ้านเรานะคะคงจะเคยได้ยินคำนี้แน่นอนนะคะนั่นก็คืองาน Expo ที่ชื่อว่า Manufacturing Expo ซึ่งปีนี้จัดเป็นปีที่ 14 แล้วนะคะเป็นครั้งที่ 14 แล้วปี 2024 นะคะในงานนี้เนี่ยจะมีอะไรน่าสนใจบ้างและเหมาะกับใครนะคะวันนี้ต้องคุยกับผู้จัดงานค่ะขอต้อนรับคุณวราพรธรรมจรีกรรมการผู้จัดการ RX Tech นะคะตอนนี้อยู่กับดิฉันแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะได้เจอกับคุณวราพรตัวจริงนะคะขอบพระคุณมากที่ให้เกียรติรายการอย่างที่เกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้งาน Manufacturing Expo 2024 หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่างาน ME ค่ะมันคืองานอะไรคะค่ะโอเคก็เอาเป็นตามแท็กไลน์ก่อนนะคะ ME ของเราก็คืองานมหกรรมเพื่อการผลิตและอุตสาหกรรมสนับสนุนในงานเดียวนะคะที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนนั่นก็คือว่าเป็นงานที่แสดงเครื่องจักรนะคะแล้วก็หุ่นยนต์ก็ระบบทุกอย่างที่เกี่ยวกับการผลิตนะคะในไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมใดนะคะรถยนต์วงการเฟอร์นิเจอร์วงการก่อสร้างวงการแพทย์ก็มีนะคะวงการเกษตรก็มีตราบใดที่มีการผลิตนะคะก็ถือว่าจะได้มาดูอะไรหลายๆอย่างที่อยู่ในงานเราอ๋อดิฉันเคยไปเดินนะที่ไบเทคบางนาปีนี้จัดที่ไบเทคบางนาใช่ไหมคะเหมือนเดิมค่ะมันจะมีเครื่องจักรโอ้โหท่านผู้ชมแบบเครื่องจักรหุ่นยนต์นวัตกรรมเยอะแยะมากมายซึ่งปีนี้ก็เหมือนกันคอนเซปต์งานปีนี้คือถ้าคุณผู้ชมที่ชมอยู่แล้วไปเนี่ยนะคะคือเขาจะได้เจออะไรบ้างในงานนี้ค่ะโอเคก็งานของเราเนี่ย Manufacturing Expo นะคะจะมีจริงๆมี7 งานย่อยๆ อยู่ใต้หลังคาเดียวกันนะคะ7 งานนี้ก็คือจะครอบคลุมเยอะมากนะคะไล่ไปตั้งแต่งาน Interplast นะคะที่เกี่ยวกับพลาสติกนะคะไม่ว่าจะเป็นการขึ้นรูปพลาสติกบรรจุภัณฑ์ต่างๆนะคะวัสดุเม็ดพลาสติกหรือเม็ดหลังๆก็จะเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมมากขึ้นก็จะมี biomaterial นะคะที่เป็นส่วนหนึ่งของการผลิตในวงการพลาสติกด้วยนะคะแล้วก็อินเตอร์โมที่เกี่ยวกับแม่พิมพ์นะคะไม่ว่าจะเป็นการขึ้นแม่พิมพ์เหล็กหรือแม่พิมพ์พลาสติกนะคะก็จะอยู่ในงานนี้เหมือนกันนะคะแล้วก็ไล่ไปออโตเมชันAutomotive Manufacturing นะคะที่เกี่ยวกับการผลิตชิ้นส่วนยานยนต์อันนี้ถือว่าเป็นพาร์ทใหญ่อันหนึ่งของงานเราเลยนะคะคนในวงการรถยนต์มาเยอะมากในงานนี้คือมันจะเป็นยังไงคะเป็นแบบเป็นงานที่มีแบบอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการผลิตรถยนต์อย่างเงี้ยหรอใช่ค่ะใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนอะไหล่ต่างๆนะคะแล้วก็มาประกอบกันเป็นรถยนต์นะคะหรือการมีเครื่องตัดโลหะนะตัดพับโลหะขึ้นรูปเป็นตัวถังนะคะอะไรต่างๆที่เป็นตัวเครื่องยนต์หรือส่วนประกอบต่างๆของรถยนต์ชี้ไปเลยจะเอาชิ้นไหนนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของตัววัดอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโปรไฟล์หลักในโซนหลายๆโซนของงานเราอะนะคะแต่งานวัดเนี่ยสำคัญมากงานวัดคือวัดชิ้นส่วนการผลิตเนี่ยแหละค่ะวัดว่าได้ตามคุณภาพที่ต้องการไหมนะคะได้สเปคไหมนะคะแต่งานวัดนี่ไม่ใช่กว้างยาวสูงจะวัดละเอียดมากนะคะก็แล้วแต่ชิ้นงานที่ต้องการว่าการผลิตเพราะการผลิตเนี่ยทุกอย่างจะต้องเป๊ะนะคะจะมีการผิดพลาดได้น้อยมากหรือบางสินค้าหรือบางธุรกิจเนี่ยผิดพลาดไม่ได้เลยดังนั้นงานวัดนี่จะสำคัญมากนั้นในงานเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นงานอะไรเนี่ยจะมีโซนที่เกี่ยวกับเครื่องวัดเนี่ยค่อนข้างเยอะและนวัตกรรมได้ไปไกลมากมีบูธอื่นอีกไหมคะเมื่อกี้มี3บูธแล้วเนาะแล้วก็มีอย่างเช่น Assembly and Automation Technology อันนี้คืออะไรใช่อันนี้เป็นโชว์ที่เกี่ยวกับหุ่นยนต์นะคะแล้วก็ระบบอัตโนมัติทั้งหมดที่อยู่ในโรงงานนะคะหุ่นยนต์ก็จะมีทั้งหุ่นยนต์เราเรียกว่า industrial robot นะคะหุ่นยนต์เพื่อการผลิตนะจะเป็นพวกแขนอะไรต่างๆนั่นแหละเล็กๆเงินใหญ่ๆนะคะหุ่นยนต์ที่อยู่ในสายการผลิตล้วนๆหรือหุ่นยนต์ที่ทำงานกับคนได้นะคะเป็นพวกโคบอทหรือตั้งแต่ปีที่แล้วและปีนี้เนี่ยเราจะเน้นเยอะขึ้นในส่วนของ service robot นะคะก็จะเป็นหุ่นยนต์ที่ทำด้านงานบริการนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านโลจิสติกส์หรือว่าเป็นงานบริการทางด้านโรงแรมโรงพยาบาลเนี่ยค่ะร้านอาหารก็จะมีหุ่นยนต์พวกนี้ที่เข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันเราเยอะขึ้นอย่างเช่นถ้าสมมติว่าดิฉันเป็นผู้ประกอบการทำโรงแรมร้านอาหารอะไรก็แล้วแต่อยากที่จะมองหาหุ่นยนต์สักตัวไปใช้บริการที่ร้านหรือว่าโรงแรมหรือว่าที่อะไรก็แล้วแต่มีเหมือนกันมีค่ะแบบขายได้เลยด้วยใช่ไหมคะได้เลยค่ะแล้วก็ในงานนี้เนี่ยเราก็จะมีโซน Service Robot
เป็นโซนพิเศษของเรา ค่ะ นะคะก็จะมีผู้ที่มาแสดงสินค้าที่เฉพาะ Service Robot อย่างเดียวเขาก็จะเอาน้องๆทั้งหลายเนี่ยค่ะมาเดินให้ดูนะคะว่าน้องแต่ละคนเนี่ยเขาทำอะไรได้บ้าง ค่ะ ก็จะได้เห็นแบบละเอียดหมดเลย ค่ะ แล้วก็ได้ทดลองในงานนี้ด้วย อย่าง ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครเคยไปนะนึกภาพหุ่นยนต์ลองเสิร์ฟอาหารให้ดู ค่ะ ก็มีเพื่อให้ได้เห็นว่าเขาทำอะไรได้บ้างจริงๆ ค่ะ ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ น่าสนใจมาก แล้วก็เห็นว่าจะมีsurface and coating ค่ะ อันนี้คือ Surface อะไร and คะ Coating อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งงานสำคัญที่เกี่ยวกับการเคลือบชุบผิววัสดุต่างๆนะคะอย่างชิ้นส่วนชิ้นงานต่างๆเนี่ยค่ะไม่ใช่ผลิตออกมาแล้วใช้ได้เลย ก็อาจจะต้องมีการเคลือบชุบนะคะเคลือบชุบนะคะอาจจะเพื่อความสวยงามหรือเพื่อจุดประสงค์ของการทำงาน เช่นเป็นการนำไฟฟ้าหรือเป็นการป้องกันการนู่นนี่นั่นของชิ้นงานนั้นๆนะคะอันนั้นก็จะมีรายละเอียดเยอะอันนั้นเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมที่ประกอบกันกับอุตสาหกรรมอื่นนะคะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็สำคัญไม่แพ้งานอื่นๆนะคะแล้วก็ในโซนพิเศษของเราปีนี้เป็นปีแรกด้วยนะคะที่เราเนี่ยได้มีการร่วมกันกับทางสมาคมชุบผิวโลหะนะคะเป็นการจัดแข่งขันนะคะเราเรียกว่าเป็นโคตติ้งเดี๋ยวนะคะสกิปนะคะเกี่ยวกับ Innovation Award นะคะที่ให้คนที่มีทักษะในการชุบเคลือบเนี่ยค่ะมันไม่ง่ายนะคะต้องมีเทคนิคเยอะมากนะคะได้ส่งผลงานมาประกวดนะคะฉะนั้นเนี่ยก็เรารับสมัครไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็จะมีการนำคนที่ได้ท็อป 10 ที่คณะกรรมการได้เลือกมานะคะมาแสดงในงานในโซนพิเศษนะคะแล้วก็ได้มาอธิบายด้วยว่าผลงานเขาเขาดียังไงเขาใช้เทคนิคยังไงทำยังไงมีรายละเอียดยังไงบ้างมีคุณสมบัติยังไงมันยากแค่ไหนนะคะแล้วก็จาก10 ชิ้นงานที่มาแสดงให้ผู้เข้าชมได้รับทราบนะคะก็คณะกรรมการก็จะมีการตัดสินมี3 รางวัลนะคะรวมกัน 100,000 บาทนะคะก็ 50,000 30,000 20,000นะคะก็จะมีการตัดสินในงานแล้วก็มอบรางวัลในงาน ซึ่งอันนี้ปีนี้ปีแรกเลย ปีแรกเลย อันนี้ถือว่าพิเศษมากนะคะ ค่ะ หรือว่าเนปคอนไทยแลนด์ ค่ะ เนปคอนไทยแลนด์นี่คืออะไรคะ เนปคอนไทยแลนด์เนปคอนเป็นจริงเป็นงานซีรีส์แปลว่าเรามีงานเนปคอนหลายงานนอกประเทศด้วยมีเนปคอนเซี่ยงไฮ้เนปคอนที่เซินเจิ้นเนปคอนที่เวียดนามอย่างเงี้ยค่ะเนปคอนที่ญี่ปุ่นแล้วเราก็จะมีเนปคอนที่เมืองไทยนะคะเป็นงานที่เกี่ยวกับงานแสดงชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์แผงวงจรต่างๆนะคะจริงๆอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยแตะกับเราไปทุกอย่างนะคะแล้วหลัง EV ก็จะมีอิเล็กทรอนิกส์เยอะมากนะคะหรือไม่ EV ก็จะมีชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์อยู่ในรถยนต์นะคะมือถือใกล้ตัวอยู่บนโต๊ะนี้นะคะหม้อหุงข้าวอะไรเครื่องซักผ้าอะไรก็อิเล็กทรอนิกส์หมดแล้วนะคะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในงานที่โตเยอะมากนะคะแล้วก็มีความสำคัญเยอะมากฉะนั้นชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยที่เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยจะดูได้ในงานนี้นะคะส่วนพิเศษนะคะก็จะเป็นโซนที่เราเรียกว่า IPC Hand Soldering นะคะถ้าเรียกเป็นภาษาไทยก็คือการแข่งขันการเขาเรียกอะไรนะคะเป็นการเดี๋ยวนะคะภาษาไทยเขาเรียกมันเชื่อมเป็นการแข่งขันช่างเชื่อมฟังดูเบสิกแต่ไม่ง่ายนะคะเพราะว่ามีสกิลพิเศษมีสกิลเยอะมากนะคะการเชื่อมเนี่ยมีการเชื่อมด้วยหุ่นยนต์นะคะซึ่งก็สามารถทำงานได้เยอะนะคะแต่ว่างานบางอย่างนี่ยังไงก็ต้องเป็นมือนะคะแล้วใช้งานฝีมือแล้วคนไทยเก่งคนไทยมีงานฝีมือเก่งนะคะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีการแข่งขันสุดยอดช่างเชื่อมในงานของเราเนี่ยทุกปีนะคะปีนี้ก็ไม่แพ้กันนะคะก็มีงานแข่งกัน3 วันนะคะในงานเราฉะนั้นเนี่ยคนที่มาแข่งเนี่ยก็จะเป็นแชมป์ของอาเซียนไม่ใช่แชมป์ประเทศไทยอย่างเดียวนะคะแล้วก็เป็นตัวแทนของอาเซียนไปแข่งแชมป์โลกที่เยอรมันนะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมพิเศษในงานแล้วก็อีกโซนหนึ่งโซน Factex ใช่ไหมคะFactex นี่คืออะไรคะใช่ Factex เป็นงานน้องใหม่ของเรานะคะเพิ่งจัดได้ปีนี้เป็นครั้งที่3นะคะเป็นงานที่เกี่ยวกับทุกอย่างที่เกี่ยวกับการบริหารจัดการก่อสร้างแล้วก็การบริหาร maintenance อาคารหรือโรงงานนะคะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะดูเรื่องของการบริหารจัดการโรงงานทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น
เรื่องของโซลาร์เซลล์นะคะเรื่องของการประหยัดพลังงานนะคะเรื่องของการบำบัดน้ำเสียยกตัวอย่าง หรือการบริหารสมาร์ทแฟคทอรี่สมัยใหม่ เช่นระบบคลาวด์นะคะระบบแพลตฟอร์มต่างๆที่เกี่ยวกับการทำให้เป็นโรงงานอัจฉริยะอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นอะไรที่เกี่ยวกับโรงงานทั้งหมดอาคารทั้งหมดเนี่ยจะสามารถมาดูหาพูดคุยกับผู้เสนอสินค้าในงานนี้ได้ค่ะอันนี้เป็นโซนย่อยๆใช่ไหมคะ7 งานก็เป็นในงานใหญ่1 ใน 7 งานคือเวลาเราพูดถึงงาน ME หรือว่า Manufacturing Expo เนี่ยจริงๆต้องบอกท่านผู้ชมคือมันเป็นงานใหญ่นะเป็นงานใหญ่ที่รวบรวมเครื่องจักรใช่ไหมคะนวัตกรรม เทคโนโลยีต่างๆแต่ทีนี้อย่างที่บอกว่าเวลาเราพูดถึงเทคโนโลยีมันก็มีหลายส่วนแต่ละส่วนก็จะแยกย่อยนะคะอย่างที่คุณวราพรได้อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้ทีนี้ถ้าท่านผู้ชมสนใจอยากที่จะเดินทางไปเนี่ยท่านผู้ชมที่จะไปเนี่ยต้องเป็นคนที่สนใจด้านอะไรเป็นพิเศษอะจึงจะแบบฉันต้องไปงานนี้แล้วโอ้โหเรียกได้ว่าตอบเหมือนกำปั้นทุบดินคือครอบจักรวาลมากทุกอย่างเพราะว่าถ้าใครที่อยู่วงการที่ต้องมีโรงงานผลิตหรือไม่โรงงานก็ได้นะคะแต่ว่าต้องมีการซื้อสินค้าหรือต้องมีการผลิตนะคะหรือไปจ้างเขาผลิตอีกทีก็ได้นะคะก็คือต้องมาดูนวัตกรรมใหม่ๆนะคะเทคโนโลยีใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นสินค้าเครื่องจักรที่อัปเดตเทรนด์ไปเรื่อยๆเนี่ยก็ต้องมาดูในงานนะคะเพราะว่าจากการที่เรา trackวิสิเตอร์ที่ผ่านๆมาในปีก่อนๆนะคะก็จะมีตั้งแต่คนที่มาจากวงการรถยนต์ที่เยอะหน่อยนะคะเมื่อกี้ยังไม่ได้พูดเรื่องของโซนพิเศษของ Automotive Manufacturing นะคะเพราะว่าโซนพิเศษปีนี้ตื่นเต้นมากเป็นเรื่องของ Future Mobility ไม่พูดไม่ได้ยานยนต์ในโลกอนาคตนะคะของเราก็จะมีแน่นอนหลีกไม่ได้คือเรื่อง EV นะคะที่เกี่ยวกับยานยนต์แล้วก็เทคโนโลยีที่เกี่ยวกับ EV ทั้งหมดนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งของโซนนี้แต่อีกโซนหนึ่งที่ขึ้นมาในปีนี้ครั้งแรกก็คือเราร่วมกับทางชมรมไฮโดรเจนคลับประเทศไทยนะคะมาแสดงรถยนต์หรือโฟล์คลิฟท์ที่ใช้พลังงานไฮโดรเจนนะคะแล้วก็เรื่องของสเตชันที่เกี่ยวกับไฮโดรเจนทั้งหมดก็จะเป็นพลังงานทางเลือกของอนาคตอีกหนึ่งอย่างนะคะที่จะมาจัดในโซนนี้อันนี้เป็นไฮไลท์เลยไหมคะเป็นไฮไลท์ของโซนนี้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นงานภาพรวมมีอีกไหมที่แบบไปแล้วมาแล้วว้าวแน่นอนมีอีกค่ะเรามีมาเรื่อยๆค่ะก็อีกโซนนึงก็คือเรื่องของเราเรียกว่า sustainability นะคะเพราะว่าไม่ว่าจะอยู่ในวงการไหนนะคะตอนนี้เราต้องรักโลกเรื่องความยั่งยืนนะคะก็เป็น agenda ของโลกเราเลยนะคะผู้นำทุกๆประเทศรวมทั้งไทยด้วยก็มี commitment ในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องนี้นะคะของเราในภาคธุรกิจทุกคนก็มีการให้สัตยาบันแล้วก็ถือว่าเป็นความรับผิดชอบของทุกธุรกิจแล้วก็ส่วนตัวด้วยนะคะเรามีเรื่องของ sustainability ที่จะมีอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับงานใดงานหนึ่งนะคะเราเรียกได้ว่าใครที่มีสินค้านวัตกรรมที่สามารถตอบโจทย์ได้ว่าผลิตภัณฑ์ของคุณหรือเทคโนโลยีของคุณเนี่ยช่วยให้รักโลกได้อย่างไรนะคะก็จะมาจัดแสดงในโซนนี้นะคะซึ่งเป็นโซนที่อยู่ตรงในงาน Interplus นะคะแต่ว่าไม่ใช่เฉพาะของพลาสติกอย่างเดียวนะคะค่ะก็จะเป็นทุกอย่างออกมาเป็นพิเศษเลยค่ะใช่ค่ะซึ่งงานนี้เนี่ยเข้าใจว่าน่าจะมีบริษัทผู้ประกอบการหลากหลายแบรนด์เลยเยอะไหมคะเยอะปีนี้ที่แบบไปจัดแสดงสินค้าต่างๆถ้านับเป็นแบรนด์นะคะเรานับมาได้ประมาณ 2,500 แบรนด์นะคะก็นับประเทศก็เยอะมากอะค่ะใช่แต่ว่าถ้าเป็นพาวิเลียนนะคะจริงๆพาวิเลียนก็คือมากันเป็นกลุ่มใหญ่ๆนะคะก็จะมี5พาวิเลียนจาก5ประเทศนะคะก็จะมีจริงหลายพาวิเลียนจะมาจาก5ประเทศนะคะจะมีใหญ่สุดก็แน่นอนก็คือจีนเพราะว่าเขามีผู้ผลิตที่อยู่ในสายการผลิตเยอะนะคะมีจีนมีไต้หวันนะคะมีญี่ปุ่นสิงคโปร์นะคะแล้วก็เกาหลีนะที่เป็นพาวิเลียนอยู่ในงานแล้วค่ะอย่างสมมติถ้าเกิดว่ามิวไปอย่างเงี้ยแล้วด้วยความที่งานมันใหญ่มากบางทีเราอาจจะไม่ได้มีเวลาเดินว่าอุ๊ยฉันต้องเดินทุกบูธอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะเลือกยังไงคะเราจะต้องลงทะเบียนไหมหรือว่าเราจะมีวิธียังไงที่จะดูได้ว่าฉันสนใจแบบนี้ฉันจะต้องไปเดินบูธนี้ฉันได้กลับบ้านแน่นอนค่ะคือถ้าเกิดเวลาน้อยนะคะก็คือพุ่งเป้าไปเลยเนี่ยทุกครั้งที่ท่านลงทะเบียนนะคะพอลงทะเบียนเสร็จปุ๊บเนี่ยแน่นอนเราจะมีการยืนยันการลงทะเบียนกลับไปนะคะในการยืนยันเนี่ยแล้วก็มาปริ้นแบตช์เนี่ยปริ้นป้ายเพื่อเข้างานเนี่ยแล้วก็จะมี QR code ให้1 QR code นะคะเพื่อจะสแกนแล้วก็จะเห็น
เราจะมีคำแนะนำนะเพราะว่าเวลาลงทะเบียนเนี่ยเราจะมีคำถามไม่ยาวมากเป็นแบบสอบถามค่ะจะถามว่าถ้ามางานเนี่ยจริงมีความสนใจผลิตภัณฑ์ใดหรือสินค้าอะไรหรือเครื่องจักรแบบไหนเราต้องการคร่าวๆนะคะพอเรารู้จากคร่าวๆแล้วว่าท่านอยากมาดูเรื่องของพลาสติกหรืออยากมาดูเรื่องอิเล็กทรอนิกส์เรื่องของโรงงานดังนั้นเราก็จะมี AI ของเราเนี่ยมีการทำแมทช์ให้แล้วเราก็จะมีสมัยก่อนเราจะปริ้นเป็นกระดาษให้แต่ปีนี้เราสอบถามติ๊กใช่ไหมปีนี้เราตัดนะเพราะว่าเราต้องการลดขยะด้วยนะเราก็ตัดก็คือเป็นออนไลน์นะพอสแกน QR ปุ๊บเนี่ยก็จะมีลิสต์รายชื่อของผู้ที่ร่วมแสดงสินค้ากับเราเนี่ยค่ะท็อป 10นะคะบอกว่าจากที่ท่านให้คำตอบเรามาเนี่ยคิดว่า10เจ้านี้เนี่ยน่าจะตรงกันที่ท่านอยากจะมาเจอมากที่สุดฉะนั้นก็สามารถพุ่งไปที่10 เจ้านี้ได้เลยนะคะเพราะว่าอย่างนั้นเนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมต้องนึกภาพนะคะพื้นที่ขนาดจัดงานนี่ใหญ่มากไหมคะกี่ฮอลล์ได้คะเต็มไบเทคค่ะ7 ฮอลล์เต็ม 45,000 ตารางเมตรโอ้โหคือใหญ่มากเราลองนึกภาพคือถ้าเรามีเวลาทั้งวันไม่เป็นไรนะเราก็เดินตะล็อกต๊อกแป๊กไปเรื่อยๆแต่ถ้าบางทีเราอาจจะมีเวลาจำกัดคือเราต้องลงทะเบียนใช่ไหมคะถ้าเกิดเราจะไปเราลงทะเบียนท่านผู้ชมลงทะเบียนนะคะเดี๋ยวให้ทีมงานเนี่ยขึ้น QR code นะคะแล้วก็สามารถเข้าไปลงทะเบียนได้ที่ www.manufacturing-expo.com นะคะท่านผู้ชมสามารถคลิกแล้วก็เข้าไปลงทะเบียนได้หรือจริงๆ walk in ก็ได้ถูกไหมคะ walk in ก็ได้โทรมาก่อนก็ได้โทรไปก่อนก็ได้เรามี contact center ที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะที่ 026867222 นะคะโทรมาแล้วเดี๋ยวน้องเขาจะรับสายแล้วก็ช่วยรับลงทะเบียนให้ค่ะก็อย่างที่บอกคือข้อดีของการลงทะเบียนเนี่ยมันจะช่วยประหยัดเวลาท่านด้วยเพราะว่าถ้าจะต้องทำแบบสอบถามซึ่งมันไม่ยาวมากคือท่านก็สนใจอะไรเพราะฉะนั้นท่านเวลาไปเดินเนี่ยมันจะได้เดินไปได้ตรงกับจุดเพราะอย่างที่บอกว่ามันมีเทคโนโลยีนวัตกรรมหลากหลายมากๆแต่ถ้าเกิดว่าใครมีเวลาก็สามารถเดินได้เลยทั้งวันถูกไหมคะทั้งวัน4 วันเดินได้เลย4 วันนี้ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะคะตั้งแต่วันพุธนะคะที่19จนถึงวันเสาร์ที่22ค่ะพุธที่19ถึง22มิถุนายนวันเสาร์ตั้งแต่10 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นเลยนะคะยาวไปได้เลยค่ะยกระดับทุกสายการผลิตในมหกรรมเดียวรวบรวมเอาไว้ที่นี่แล้วนะคะ Manufacturing Expo 2024 หรือว่า ME ไบเทคบางนาใช่ไหมคะใช่ค่ะแล้วไปได้เสียเงินไหมคะไม่เสียตังค์ค่ะไปฟรีด้วยไปฟรีด้วยเข้าได้ทั้งส่วนที่เป็นexhibition นะคะกับส่วนสัมมนามีสัมมนามีโซนสัมมนาด้วยสัมมนาเราก็เยอะมากนะคะมีสัมมนาหลักที่เราร่วมกับทางสถาบันยานยนต์นะคะเราเรียกว่า Automotive Summit นะคะจะมีสัมมนา2 วันแรกของ Automotive Summit นะแต่จริงสัมมนาเราเนี่ยมีเต็มนะคะทั้ง4 วันนะคะมีมากกว่า50 กว่าหัวข้อวิทยากรเรารวมทั้งหมดเนี่ย120 กว่าท่านแล้วงานสัมมนานี่มันสำคัญยังไงคะมันค่ะก็คือบางทีเราอยากมาดูสินค้านวัตกรรมเห็นเครื่องจักรจริงแต่ความรู้บางอย่างต้องมาฟังต้องมาพูดคุยกับผู้ที่มีความรู้นะคะเครื่องจักรนี้ดูทันสมัยแต่มันทำงานยังไงนะต้องมาฟังว่าวิธีการเป็นยังไงใช่หรือเทรนด์ต่างๆอย่างเงี้ยค่ะเป็นเรื่องของความรู้เป็นเรื่องของการเลคเชอร์อย่างเงี้ยค่ะท่านั้นเนี่ยก็มันก็จะเป็นอีกฟอร์แมตหนึ่งในการมาอัปเดตความรู้ของแต่ละท่านนะคะเพราะว่าบางทีฟังแล้วอยากดูของจริงก็ไปดูในงานดูของจริงแล้วยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ก็อยากมาฟังเพิ่มก็ขึ้นมาที่โซนสัมมนาได้ซึ่งจริงๆอย่างที่บอกเนาะว่าคนที่ไปเนี่ยถ้าท่านเป็นผู้ประกอบการที่อยากจะทำธุรกิจหรืออยากพบกับพาร์ทเนอร์ทางธุรกิจใหม่ๆเนี่ยงานนี้เหมาะเพราะอย่างที่บอกว่ามีชาวต่างชาติด้วยใช่ไหมคะใช่ที่แบบมาออกงานในครั้งนี้มีประเทศอะไรบ้างนะคะมีคร่าวถ้าเป็นพาวิเลียนนะคะจีนไต้หวันญี่ปุ่นเกาหลีสิงคโปร์นะแต่ถ้าเป็นแบรนด์ต่างชาติจริงๆมีเยอะกว่านั้นนะคะมีอย่างน้อย 20-30 แบรนด์มั้งคะแบรนด์มาจากทางยุโรปก็เยอะค่ะแล้วหมิวจำได้นะหมิวเคยไปเข้าใจว่าตลอดงานเนี่ยคนไปเนี่ยโอ้โหจำนวนมากอย่างปีนี้เรามีตั้งเป้าไหมคะว่าคิดว่าดูจากเทรนด์ต่างๆแล้วเนี่ยปีนี้น่าจะมีคนมาร่วมงานประมาณสักเท่าไหร่ค่ะเราก็อัพจากปีที่แล้วหน่อยหนึ่งนะคะปีนี้เราเล็งไว้ 95,000 คนใน4 วัน 95,000 คนใช่นะว่ามีโอกาสทะลุเป้านะคะลุ้นอยู่เนี่ยค่ะจะแตะแสนไหมคะเพราะอะไรรู้ไหมท่านผู้ชมคะคืออย่างที่บอกว่าคือเทรนด์การนำเข้าเครื่องจักรอุตสาหกรรมในประเทศไทยเนี่ยคือปีนี้เนี่ย4 เดือนแรกนะคะคือตามข้อมูลบอกว่าปีนี้เรามีการนำเข้าเครื่องจักรไปแล้วเนี่ย
200,000 กว่าล้าน ซึ่งเป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นถ้าเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้ว นั่นแปลว่าเทรนด์การนำเข้าเครื่องจักรใหม่ๆเนี่ยมันยังอยู่ในความสนใจของผู้คน ค่ะ อ๋อ ค่ะ นี่ก็เลยเป็นความสำคัญของงาน ME ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะไป ค่ะ นะคะ ใช่ ก็สามารถติดต่อได้สามารถลงทะเบียนได้นะคะ เดี๋ยวขึ้นเว็บไซต์อีกครั้งเข้าไปลงทะเบียนได้ที่ www.manufacturingexpo.com นะคะหรือว่าโทรศัพท์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้หมายเลขโทรศัพท์อะไรนะคะ 026867222 ค่ะ ค่ะโอเคเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันก่อนครู่เดียวแต่ว่าช่วงหน้าห้ามพลาด คือจริงๆเนี่ยถ้าพูดถึงงาน ME หรือว่า Manufacturing Expo เนี่ยย้อนกลับไปครั้งที่แล้วเนี่ยนะคะจริงๆเขามีแบบแยกย่อยประมาณสัก8 งาน งานแยกย่อย แต่หลายท่านอาจจะงงว่าทำไมปีนี้มันเหลือแค่7 งาน ค่ะ จริงๆก็คือมันมีงานหนึ่งที่แยกออกไปจัดเฉพาะเพราะว่ามันได้รับความสนใจมากและเติบโตต่อเนื่องนั่นก็คืองาน GFT ค่ะ ใช่ไหมคะแต่ว่าจะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับอะไรบ้างช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ